Bradshaw Field Training Area Northern Territory ออสเตรเลีย 10-13 สิงหาคม 2021 ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือพื้นที่ห่างไกลที่ร้อนระอุและรุนแรงซึ่งอยู่ห่างจากดาร์วินไปทางใต้หลายร้อยไมล์ในวันอื่นๆภาพจะสงบและเงียบแต่วันนี้บนเกาะแบรดชอว์เป้าหมายศัตรูจำลองกำลังจะพบกับจุดจบในการสาธิตปฏิบัติการนอกประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ปฏิบัติการโจมตีแม่นยำร่วมกันโดยนาวิกโยธินสหรัฐและกองกำลังป้องกันประเทศออสเตรเลียการจำลองที่เรียกว่า Exercise Lubai แสดงให้เห็นว่าระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง HIMARS High Mobility Artillery Rocket System ทำการสาธิตการแทรกซึมเข้ารวดเร็วหรือ High Range HIMARS Rapid Infiltration ปฏิบัติการที่รวดเร็วและซับซ้อนนี้ทำให้กำลังรบฝ่ายเราสามารถลงจอดได้ในระยะไกลมีความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินอย่างแม่นยำและทำลายภัยคุกคามได้อย่างง่ายดายทำให้กำลังรบที่ตามมาดำเนินปฏิบัติการลงจอดได้นี่เป็นครั้งแรกที่ภารกิจไฮเรนได้ถูกปฏิบัติโดยกองกำลังหมุนเวียนนาวิกโยธินดาร์วินในประวัติศาสตร์รอบ10 ปีและเป็นไฮเรนครั้งแรกสำหรับทั้ง Marine Rotational Force Darwin และ Australia Defence Force ในพื้นที่ฝึกภาคสนามแบรดชอว์ในระหว่างการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลัง Deployment ในปี 2021 Marine Rotational Force Darwin เดินหน้าผ่านสถานการณ์จำลองการฝึกที่ต่อสู้กับกองกำลังศัตรูจำลองทั่ว Northern Territory เริ่มต้นด้วยการฝึก Exercise Crocodile Response ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่คาดกันว่าส่งผลกระทบต่อประเทศที่เป็นมิตรจำลองโดยริเริ่มความพยายามในการตอบสนองต่อภัยพิบัติโดยทั้ง Marine Rotational Force Darwin และ Australian Defence Force และหน่วยงานของรัฐบาลอื่นๆหลังจากนั้นในเดือนมิถุนายนการฝึกภายใต้รหัส Daran Dara ได้แสดงให้เห็นถึงการเสริมกำลังณสถานทูตและการอพยพส่งกลับโดยไม่ต้องสู้รบในประเทศเดียวกันขณะที่ความตึงเครียดระหว่างฝ่ายที่เป็นพันธมิตรและฝ่ายศัตรูในสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อมาในเดือนนั้น Marine Rotational Force Darwin ได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการซ้อมรบไตรภาคี Trilateral การฝึก Southern Jackaroo ซึ่งกองทัพออสเตรเลียญี่ปุ่นสหรัฐได้กวาดล้างภัยคุกคามของศัตรูโดยการประสานการยิงดำเนินกลยุทธ์และการบังคับบัญชาและการควบคุมตอนนี้ศัตรูได้ตั้งตำแหน่งป้องกันบนเกาะแบรดชอว์ด้วยการยึดภูมิประเทศหลักและสร้างระบบป้องกันการเข้าถึงการต่อสู้ทางอากาศบนเกาะศัตรูได้ป้องกันกองกำลังพันธมิตรไม่ให้ระดมกำลังลงจอดและปฏิบัติการในพื้นที่อย่างปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งสำคัญคือต้องฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมชายฝั่งทะเลเหตุการณ์จำลองที่มีการช่วงชิงซึ่งสะท้อนถึงการรณรงค์หรือการทัพปฏิบัติการฐานส่วนหน้าปฏิบัติการนอกประเทศเนื่องจากมันสอดคล้องกับแนวทางการวางแผนที่กำหนดโดยผู้นำหน่วยนาวิกโยธินของเราแคปเทนร้อยเอกโอเวนทักเกอร์นายทหารข่าวกรอง Marine Rotational Force Darwin กล่าวสิ่งนี้ช่วยให้เรามีความสามารถและมีพลวัตมากขึ้นในการแสวงหาอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างโดยการฝึกฝนเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เราอาจพบตัวตนของเราจริงๆจากความพยายามด้านข่าวกรองการเฝ้าระวังและการลาดตระเวนที่สำคัญเพื่อระบุตำแหน่งและความสามารถของศัตรู RQ-21 Blackjack จากฝูงบินยานไร้คนขับนาวิกโยธินที่ 3 Marine Unmanned Aerial Vehicle Squadron 3 ตรวจพบตำแหน่งขีปนาวุธต่อต้านเรือในใจกลางเกาะแบรดชอว์และการออกอากาศคู่ขนาน Simulcast ป้อนไปยังเครือข่ายพันธมิตรของออสเตรเลียที่มองเห็นในศูนย์ปฏิบัติการร่วม Marine Rotational Force Darwin และ Australian Defence Force ภัยคุกคามนี้ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่สำคัญต่อกองกำลังโจมตีที่ขึ้นสู่เรือณทะเล
ซึ่ง Marine Rotational Force Darwin จะต้องตัดรอนกำลัง neutralize ก่อนที่จะมีความหวังในการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกเมื่อพบเป้าหมายแล้ว Marine Rotational Force Darwin ได้แทรกชุดหน่วยแยกขนาดเล็กจากกองร้อยประสานการยิงทางอากาศที่ 5 ของนาวิกโยธินเพื่อดูภาพแบบตัวต่อตัวและยืนยันสิ่งที่เห็นผ่านวิดีโอของยานไร้คนขับเนื่องจากลำดับความสำคัญของเป้าหมายนี้เราจึงต้องแน่ใจว่ามีวิธีสังเกตการที่มากพอ First Lieutenant ร้อยโทฮอลลี่แซนเลอร์นายทหารรับผิดชอบหน่วยประสานการยิงทางอากาศสำหรับ Marine Rotational Force Darwin อธิบายสัญญาณภาพวิดีโอจาก RQ-21 Blackjack ซึ่งเสริมด้วยการมองเห็นจริงทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงเวลาโจมตีศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจผสมจะสามารถสังเกตและเห็นผลกระทบของมันและเราสามารถยืนยันการทำลายล้างของมันได้ปัญหายังคงอยู่ที่ว่าจะต่อต้านขีปนาวุธต่อต้านเรือได้อย่างไรด้วยวิธีการรุกหลายวิธี Marine Rotational Force Darwin เลือก High Range หนึ่งในทางเลือกที่รุนแรงที่สุดระบบการยิงจรวดหลายลำกล้องมีความเหมาะสมอย่างยิ่งในการทำลายเป้าหมายพื้นผิวจากดาดฟ้าเรืออย่างไรก็ตามขีปนาวุธต่อต้านเรือมีความเสี่ยงที่สำคัญต่อกองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกหากอยู่ภายในขอบเขตภัยคุกคามจากอาวุธแต่การลงจอดเครื่องบินและปฏิบัติภารกิจไฮเรนซึ่งต้องใช้สนามบินโดยเข้าสู่กองทัพอากาศออสเตรเลีย Royal Australian Air Force ที่ฐานทัพอากาศดาร์วินกองทัพอากาศออสเตรเลียมีเครื่องบิน C-17 Globemaster III พร้อมที่จะบรรทุก HIMARS ของนาวิกโยธินสหรัฐไว้ที่ด้านหลังห้องบรรทุกเมื่อได้รับเรียกให้ปล่อยอากาศยาน HIMARS จะบินไปยังสนามบินซึ่งได้รับการรักษาความปลอดภัยโดย Marine Rotational Force Darwin กำลังรบทางพื้นดิน Ground Combat และส่วนกำลังรบทางอากาศ Aviation Combat Element การบรรทุกและการขนส่งบริการอื่นๆหรือยุทธภัณฑ์อื่นๆของกองทัพถือเป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่เราทำเรามักจะมองหาวิธีที่เราทำอย่างปลอดภัยในฐานะอันดับหนึ่งแต่เหนือสิ่งอื่นใดเรายังมองหาที่จะมอบสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการ Flight Lieutenant เรืออากาศเอกโทมัสเบรเดนนักบิน C-17 กองทัพอากาศออสเตรเลียจากฝูงบินที่ 36 กล่าวขณะที่ C-17 กำลังบรรทุก MV-22B Osprey ได้บรรทุกกองร้อยนาวิกโยธินเบเกอร์คัมพานีกองร้อยเบเกอร์จากกองพันที่ 1 กรมนาวิกโยธินที่ 7 Reinforced กองกำลังเพิ่มเติมพร้อมที่จะยึดสนามบินของศัตรูและกำหนดเงื่อนไขให้ C-17 ลงจอดส่วนของเฮลิคอปเตอร์ AH-1C Vipers ก็ฉุดขึ้นจากพื้นเช่นกันพร้อมที่จะคุ้มกันและปกป้องกำลังโจมตีผู้บัญชาการภารกิจโครโนลพันเอกเดวิดแบนนิงผู้บังคับการ Marine Rotational Force Darwin ออกคำสั่งให้ปล่อยอากาศยานการฝึก Exercise Lubai ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเป็นเวลาไม่นานกว่า1 ชั่วโมงหลังออกจากฐาน Royal Australian Air Force Darwin Viper ก็มาถึงสนามบิน Nakuru ในพื้นที่ฝึกภาคสนาม Bradshaw และเริ่มจำลองการทำลายเป้าหมายจากกองกำลังศัตรูฝ่ายตรงข้ามกองกำลังนี้ซึ่งเป็นชุดผสมของทหารออสเตรเลียและนาวิกโยธินสหรัฐมีเวลาหลายวันในการฝังตัวในตำแหน่งป้องกันเพื่อทำการโจมตีที่สมจริงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ท่ามกลางความโกลาหลของการสาดกระสุนและการยิงจรวดออสพรีได้ลงจอดพร้อมกับกองพันทหารราบนาวิกโยธินซึ่งคอยกวาดรันเวย์อย่างรวดเร็วและกวาดล้างศัตรูไปทีละเมตรในที่สุดศัตรูก็ถูกพิชิตด้วยอำนาจการยิงอันท่วมท้นส่งผลให้พวกมันถูกทำลายและกองร้อยทหารราบจะทำการเฝ้าระวังและแจ้งผู้บัญชาการภารกิจเพื่อเรียกไฮเรนเข้ามาไม่ถึง1 ชั่วโมงหลังจากการยึดสนามบิน C-17
ก็ลงจอดที่แนคเครู ทางลาดของมันลดระดับลงและขับไฮมาร์สออกไปพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งการยิงโดยได้รับความช่วยเหลือในการกำหนดเป้าหมายจากเครื่องบินเราเชื่อมโยงระบบนำทางขั้นสูงบน C-17 กับรถบรรทุกไฮมาร์สบนเครื่องบินโดยตรงพวกเขาอัปเดตตำแหน่งและปรับทิศทางตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดเที่ยวบินเพื่อว่าเมื่อเรามาถึงพวกเขาสามารถออกไปและยิงได้ Flight Lieutenant Braden กล่าวเมื่อหน่วยอากาศยานไร้คนขับนาวิกโยธินและหน่วยประสานงานการยิงทางอากาศยืนยันการมองเห็นเป้าหมายแล้วผู้บังคับภารกิจจะอนุมัติให้ทำการยิงไฮมาร์สปล่อยจรวดลูกเดียวไปในทิศทางของมันจรวดที่บรรจุวัตถุระเบิดหนัก200 ปอนด์และนำทางด้วย GPS จะทะยานเหนือแบรดชอว์กว่า40 กิโลเมตรจนกระทั่งตกลงสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำจากนั้นทันทีที่มาถึงไฮมาร์สจะเร่งความเร็วกลับไปยังสนามบินเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากศัตรูในพื้นที่ที่อาจระบุตำแหน่งของตนจากการยิงได้ที่นั่นพวกเขาบรรทุกขึ้นทางลาดบน C-17 และ C-17 ก็เตรียมบินขึ้นไฮเรนทำสำเร็จภารกิจเสร็จสมบูรณ์การฝึกเช่นลูบายแสดงให้เห็นถึงความสามารถของ Marine Rotational Force Darwin ในปฏิบัติการในฐานะกำลังรบร่วมกับ Australian Defence Force ดำเนินปฏิบัติการนอกประเทศเช่นไฮเรนและเป็นตัวอย่างของการอุทิศตนร่วมกันของพวกเขาในการวางตำแหน่งและพร้อมที่จะตอบโต้ต่อวิกฤตหรือเหตุฉุกเฉินในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก U.S. Marine Corps Video by Corporal Sarah Taggett Corporal Lydia Gordon Sergeant Misha Pierce Corporal Colton Garrett Story by Captain Thomas DeVries เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์